คุณมีซิกเซนส์จริงนะคุณยิมผมฝึกคือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งนี่ก็คือฝึกสมาธิจนมีซิกเซนส์นิดหน่อยแล้วคุณล่ะเพราะเขาบอกคุณนิ่งมากพูดน้อยมากมันเป็นประเด็นเลยนะว่าแบบว่าคนแฟนคลับทุกคนเลยที่เขาเห็นเนี่ยบอกว่าเราดูหยิ่งถ้าสังเกตนี่เวลาเขาคุยกันนี่คุณไม่มองตาเลยนะคุณยิมเขินเหรอคุณเขินอะไรเขานี่ทุกวันนี้คุณจูบกันมากี่รอบแล้วยังอยากโดนอีกไงฮ้อนก่อนฮ้อนขนาดขอซื้ออะไรก่อนมาสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้อารมณ์ไหนอะไรยังไงไม่ซ้อมมาเลยพี่มันมีท่าไหมสรุปรายการไม่มีมือด้วยไม่มีเอารายการเอาท่าดิวันนี้อารมณ์ไหนอ่ะไม่มีดีกว่าไม่มีดีกว่าหลังจากที่เรานะฮะวันรายการวันนี้อารมณ์ไหนเนี่ยเรามีมาหลาย EP แล้วทุกคนเนี่ยก็คือกระแสตอบรับดีมากทุกคนให้เรียกว่าทุกคนอยากเห็นอีกหลายๆคู่เพราะว่าคู่จิ้นที่มาแต่ละคู่นี่คือปังๆทั้งนั้นใช่ไหมฮะใช่แนะนำตัวก่อนครับวันนี้ผมป๊อปปี้ครับป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกครับเฮ้ยพูดจบแซมมี่ขยี้ด้วยไหมโอเคสวัสดีครับผมป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกครับสวัสดีค่ะแซมมี่ขยี้อะไรเดี๋ยวมาบอกไม่ออกเดี๋ยวนี้นะฮะต้องบอกว่ารายการเราเนี่ยคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมครับวันนี้อารมณ์ไหนคือเราจะให้แขกรับเชิญมาแล้วก็จับฉลากครับว่าได้อารมณ์ไหนในการที่จะมูดในวันนั้นของเขาต้องเป็นมูดนั้นตลอดนะฮะแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับให้แซมมี่มีคนเกิดดีกว่าคู่ไหนพี่คิดว่าคู่ไหนคู่แรกมาแล้วคู่สองมาแล้วเหลือคู่เดียวแล้วแหละคู่นี้ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ขวัญใจของใครหลายคนเป็นคู่น้องใหม่ที่รู้สึกว่าทุกคนตั้งคำถามเพราะว่าหลายคนทุกครั้งเวลาสัมภาษณ์เขาเวลาเจอตัวจริงเขาเนี่ยมักจะคุยกับเขาแล้วแบบไม่ได้คำตอบที่ถามดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยเรียกเขามาสัมภาษณ์ซะเลยโอ้โหและยิ่งมากับเราด้วยผมบอกเลยวันนี้สนุกแน่นอนเชิญเลยครับต้อนรับพบกับติวเตอร์ยิมสวัสดีครับติวเตอร์กรพัฒน์ครับผมครับสวัสดีครับยิมปริยากรครับที่คุณต่างกันในคาแรคเตอร์ในเรื่องเยอะมากเหมือนกันนะใช่ไงแสดงว่าตัวจริงคุณกากันเหมือนกันที่สุดนะแต่ขึ้นอยู่กับมูดอารมณ์วันนี้ว่าคุณจับได้อะไรคุณจะได้โชว์คาแรคเตอร์ตัวจริงมากแค่ไหนอ่ะมูดอารมณ์ของเรามีอะไรบ้างครับคุณแซมมี่เรามีโมโหแฮปปี้และเศร้าโมโหแฮปปี้และเศร้าถ้าจับได้อะไรคุณต้องเป็นอารมณ์นั้นทั้งเทปจริงเหรอไหวไหมเพิ่งรู้เลยอันนี้สดๆเลยนี่ผมบอกแล้วผมไม่บีบวันนี้ให้คุณแต่บีบอันอื่นให้โอเคพร้อมเลยสองอันได้มาเดียวครับเดียวอุ้ยน้องยิมได้น้องยิมไม่เราทำอะไรไอ้ตะก้อบอกตะก้อให้กูทำอะไรเห็นแข่งรู้เลยได้เราไหนครับติวเตอร์ก่อนโมโหแต่เรื่องราววันนี้คุณต้องโมโหตลอดเวลาน้องยิมได้อะไรน้องยิมได้แฮปปี้ทุกคนเป็นตัวเองเลยคำถามในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบเจาะลึกถึงเรื่องราวชีวิตของเขาเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาไปออกอีเวนต์อะไรก็ตามเวลาเราถามตอบเนี่ยมักจะไม่ใช่คุณ2คนตอบเนี่ยอันนี้เป็นปัญหามากเลยเขาบอกว่าเวลาคุณไปอีเวนต์อะไรก็ตามผู้ปกครองคุณตอบให้ตลอดเลยมีพายกระซิบเรียกว่าเป็นเสียงเข้ามาจากท้องฟ้าอะไรประมาณนี้เขาบอกคุณมีซิกเซนส์จริงนะคุณยิมผมฝึกคือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งนี่ซาวแล้วผมชอบมันไม่ต้องตัดด้วยนะให้เขามีซาวเพิ่มมานะมันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกเรื่องฝึกนั่งสมาธิแล้วฝึกใช้มันก็คือฝึกสมาธิจนมีซิกเซนส์ไม่ถึงขนาดนั้นนิดหน่อยแต่ว่ามีนิดเดียวสัมผัสได้5 ครึ่งนึงไม่โกรธเลยโกรธอยู่โอเคเขาบอกว่าผมถามว่าคุณมีซิกเซนส์หรือเปล่านี่อันนี้เรื่องจริงไหมผมอยากรู้เรื่องจริงมีนิดนึงแสดงว่าคุณสามารถที่จะสัมผัสอะไรได้บางอย่างในด้านไหนนิดหน่อยหมายถึงว่าเราจะรู้สึกได้ไหมได้ทางความรู้สึกแสดงว่าถ้ารู้สึกว่าที่นี่มันแปลกก็จะรู้สึกแปลกๆอะไรวะอะไรอันนี้คืออาจจะที่เขาบอกว่าเขามีบ้างถ้าที่ไหนรู้สึกว่ามีแบบมีตุ่เริ่มมีกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยการที่เปลี่ยนได้บ่อยเซนบ่อยมากจริงของผมนี่แหละเซนอะไรกิน
ไม่ใช่กินตัวกินตัวมันก็มีบ้างแต่เรื่องแขนกุดมันเย็นแล้วมันก็เหงื่อออก ทำงานแต่เช้า ทำงานแต่เช้าเราก็ต้องมีหมักหมมไปบ้างอ่ะถามไว้หน่อยคุณมีกินตัวไหมคุณไม่ใช่เหรอไม่แล้วคุณล่ะโดยบุคลิกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่นับว่าคุณเป็นคนแบบว่าในเรื่องเพราะเขาบอกว่าคุณนิ่งมากพูดน้อยมากจริงจริงเหรอชีวิตจริงเราก็เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วก็พูดน้อยอยู่แล้วครับเพราะอะไรทำไมเราอารมณ์นะเข้าลองเปลี่ยนกฎลองกดเพราะว่าเข้าหาคนอื่นไม่เก่งเข้าหาคนอื่นไม่เก่งใช่แล้วก็พูดไม่เก่งจริงๆตั้งแต่ต้นรายการมาในน้องก็เพิ่งพูดใน3ประโยคเมื่อกี้ถูกป่ะเมื่อกี้เพิ่งพูด3ประโยคเมื่อกี้เลยขึ้นจะตรงมันเป็นประเด็นเลยนะว่าแบบว่าคนแฟนคลับทุกคนที่เขาเห็นเนี่ยบอกว่าเราดูหยิ่งผมว่าจริงๆผมเป็นคนเข้าหาคนยากมันต้องแบบใช้เวลาประมาณนึงถึงจะแบบกล้าเล่นกับเขาอะไรประมาณนี้คือจริงๆผมเป็นคนที่แบบเขินนะเวลาเจอคนใหม่ๆผมก็จะเขินเพราะอย่างน้องใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับน้องอะไรเงี้ยย่อไม่ชอบบอกว่าเดี๋ยวให้มาแชร์ประสบการณ์ให้น้องฟังหน่อยก็ไม่รู้จะแชร์อะไรอีกเพราะมันไม่มีอะไรให้โชว์แล้วก็ไม่มีอะไรให้แชร์ด้วยแล้วก็ไม่มีน่าสนใจด้วยตอนนี้พูดไงวะตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเข้าคำถามต่อด้วยความที่แสดงว่าเราเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแล้วพอมาเจอกับยิมเราไม่กลัวยิมกลัวเราหรอเจอกับยิมก็พูดน้อยถามจริงกับผมเขาเป็นคนพูดน้อยมากไม่คุยต่างคนต่างไม่คุยเฮ้ยทำไมวิ่งนี่ประเด็นร้อนนะประเด็นร้อนเลยนะช่วงแรกแล้วช่วงเนี้ยก็ยังไม่เห็นคุยกันเลยนะผมเห็นคุยอยู่คนละที่กันตลอดเลยนะแล้วผมอยู่ดวงจันทร์เขาอยู่ดาวอังคารนี่ตอนนี้เดี๋ยวนะนี่คุณไปอยู่ต่างดาวกันแล้วเหรอ2คนแต่ก่อนผมไม่ได้ว่าเขาเรียกคุณว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาเขาใช่ผมแต่เนี่ยมนุษย์ต่างดาวมนุษย์โลกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวตอนนี้ก็เป็นอยู่ถ้างั้นผมถามเลยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงบอกว่ายิมดูเป็นมนุษย์ต่างดาวเอาจากเริ่มแรกกันแล้วกันมีที่มาป่ะมันต้องมีที่มามีเกิดหัวที่มายังไงเพราะว่าตอนแรกมันก็ยังไม่มีอะไรแหละแต่ด้วยความที่ช่วงนั้นเราค่อนข้างศึกษาเรื่องแบบชอบศึกษาเรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องที่แบบมองไม่เห็นอย่างเช่นแบบศาสนาหรือว่าศาสนาต่างๆความเชื่อต่างๆเราก็ศึกษาแล้วก็ทดลองอย่างเช่นแบบศาสนาพุทธเราก็ลองไปหมดเลยมีอยู่ปีหนึ่งเราทำบุญทั้งปีหมายถึงว่าเฮ้ยชอบเลยเนาะชอบทำบุญมากแบบสมมติวันนี้จะรู้ว่าวันนี้วันอะไรต้องทำอะไรเนี่ยก็จะวันโกนเงี้ยเราโกนหัวเลยปะไม่อันนี้โกนแค่พระเขาโกนแต่คนธรรมดาไม่ต้องโกนอันนี้อยากรู้เลยเคยทำบุญด้วยบุญกุศลเนี่ยหนักที่สุดเท่าไหร่ก็เยอะส่วนมากจะบูชามากกว่าเช่าบูชาถ้างั้นถามต่อเลยเช่าบูชาเนี่ยองค์ที่แพงที่สุดในบ้านเราไม่แพงแต่ว่าเราไปหลายที่มันสมมติว่าเช่นองค์หนึ่งเนี่ยบางทีเราไม่ได้ไปเอาแบบโดยตรงเราก็ไปเอาที่แบบที่เขาหล่อเองสมมติแบบโอเคไปเอาที่เขาแบบปั้นเองแล้วเราก็ไปให้เขาปลุกเสกทีก็คือเป็นการลดต้นทุนประมาณนั้นเป็นการบูชาแบบมีความคิดการบูชาแบบประหยัดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเป็นคนชอบสะสมองค์พระด้วยที่แบบว่าถ้าโดนใจเราก็ชอบแล้วก็ซื้อชอบบูชามากกว่าชอบไหว้ชอบบูชาแล้วสมาธินี่นั่นโอเคตอนนี้มีกี่องค์นับได้ไหมเยอะรวมองค์ก้าวเข้าไปนี่เดินไม่ได้นะไม่ติดยันสมมติเป็นยันเพราะว่าที่วางไม่พอก็เลยพอก่อนก็คือในเมื่อที่ตามพื้นมันเต็มแล้วเราก็เลยตามกำแพงซะล่อซะบนแผงเลยตรงนี้ทีผมอยากเห็นห้องคุณเลยถึงว่าเขาไม่ยอมให้ผมไปห้องพอคุณไปเหยียบพระเขาจะไม่ใช่เลยอยากถามประเด็นต่อเลยเอาจริงป่ะทีมงานเรามีเวลาให้เราแค่ไหนได้อยู่นะพี่แจ็คเล็กเข้าต่อเลยแจ็คเล็กไม่แจ็คเล็กไม่ใช่เด็กโบ๊ทไม่ใช่ไม่หาเรื่องผีเอาแสดงว่าคุณมีเยอะขนาดนี้คุณเคยแบบเจอไหมเคยเจอแค่รอบหนึ่งเราเป็นคนชอบทำบุญที่แบบเห็นแบบชัดๆเลยตอนนั้นก็เป็นคนชอบขับรถทำบุญตอนกลางคืนถ้าเราจะทำบุญเราจะทำบุญแค่เช้าตู่แล้วก็ตอนคืนแบบพูดได้เหรอนายกน่ะหายโกรธแล้วตอนนี้ไม่ใช่หายโกรธตอนนี้หายไปเลยตอนนี้ไม่ได้พูดเลยตอนนี้เรื่องมันยาวมันเยอะมากเอางี้สรุปเลยไปเสร็จแล้วคุณไปบูชาไหว้พระแล้วคุณได้ผลตอบรับยังไงดีรู้สึกดีขึ้นคือสิ่งที่เราลองมามีช่วงที่เราทำบุญช่วงที่เราไม่ทำบุญส่วนช่วงที่เราไม่ทำบุญเราก็ไม่ทำบุญเลยแต่ว่าเราก็ไปลองศาสตร์อื่นเรื่องกฎเคยได้ยินกฎแรงดูดแล้วเคยแรงจีโอ้โหไปกฎไหลย้อนซะแล้วนี่อันไหนยิมพูดถึงเรื่องความสนใจอะไรเงี้ยเรามีความสนใจในด้านไหนสักเรื่องไหมที่แบบว่าเป็นงานอดิเรกของเราก็ได้ที่เราแบบเรามีของสะสมหรือเรื่องอะไรแบบว่าเกี่ยวกับตัวเองที่อยากเล่าที่คนอื่นมุมคนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นให้เขาตอบกันไหนฮะแต่คำถามว่าอะไรคะแล้วแต่ดูยาว
ให้เขาตอบอันไหนก่อน ตอบไล่เลยที่พี่ถามไป ความสนใจ ความสนใจที่เราชอบ เขาสนใจเราโกรธด้วยความสนใจตอนนี้ก็ช่วงนี้แบบเพิ่งมาเข้าวงการก็ชอบศึกษาแบบการแสดงอะไรพวกนี้แต่ละคนเราเพราะว่าแบบก็ศึกษาจากตัวเองที่แสดงเล่นไปแล้วก็แบบเทียบกับคนอื่นเพราะว่าแบบอารมณ์ตอนหน้าเซตกับแบบในที่แบบซีรีส์มันแบบค่อนข้างแบบต่างกันพอมันออกมาเรามาเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่ามันต่างแล้วก็มีเราได้เอาตรงนั้นมาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอามาพัฒนาตัวเองใช่ก็แบบว่าเราควรปรับปรุงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แสดงว่าณตอนนี้ใช้คำว่าเราชื่นชอบในงานแสดงศิลปะการแสดงทั้งหมดสนใจด้านนี้ใช่ไหมเพราะแต่เห็นว่าแต่ก่อนนี่เราเป็นนักเต้นมาก่อนใช่ไหมแบบเราถือว่าแบบเต้นเก่งไหมอะไรดีไม่ใช่แหกโค้งแบบโค้งไปเยอะมากสิ่งที่เราอยากโตมาเราอยากเป็นอะไรในวัยเด็กของเราจริงๆอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติเฮ้ยกีฬาอะไรได้เหมือนกันจริงๆถ้าชอบที่สุดน่าจะเป็นฟุตบอลแต่ก็เป็นคนเล่นกีฬาทุกอย่างเลยแบบบอลวิ่งว่ายน้ำบาสฟุตซอลทุกอย่างเลยสมมติมีคนมาแบบเสียบเราแบบไม่เล่นบอลเลยเล่นแต่คนบุโดนเสียบปุ๊บหันไปด่าเลยไม่เป็นไรครับเฮ้ยไม่ใช่โกรธใครไอ้เต้าแต่ผมก็จะได้เพราะเขาเป็นคนสุขุมไงจากสุขุมวิทใช่ไหมบางทีไปก็ไปทองหล่ออโศกก็เหมือนกันอโศกก็ไม่ค่อยเศร้าครับอยากรู้ว่า2คนอ่ะมาเจอกันได้ยังไงแรกเริ่มทีคือเจอกันยังไงอ่ะเพราะว่ามาคนละสายเลยคนนึงก็มาต่างดาวเลยชอบเกี่ยวกับสายมูนะเรียกว่าสายมูแล้วกันอีกคนนึงก็สายนักกีฬาเลยมาเจอกันได้ไงร้านตัดผมครับตอนนั้นคือมีครูเบิร์ตนัดมาตอนแรกนัดติวเตอร์ก็นัดมาอยากให้มาเจอกันในครั้งแรกอะไรเงี้ยเขาไปเจอที่นั่นครั้งแรกไม่คุยกันเลยสักประโยคเลยคือเขาเรียกเรามาทั้ง2คน first impression ที่เราเจอร้านแต่ผมคนนี้มันยังไงกับเราก็ปกติก็จะได้ยินครูเบิร์ตแบบพูดให้ฟังแต่แบบพูดนิดเวลาเจอตัวจริงก็แบบทำไมคนนี้ดูแบบนิ่งๆจังไม่พูดอะไรเลยพูดกับครูเบิร์ตก็พูดน้อยอะไรเขาดูเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดซึ่งคาแรคเตอร์นี้ถือว่าคล้ายกับเราไหมณเวทีแรกที่เราเจอครับคล้ายเลยก็คือเป็นทั้งคู่เหมือนกันเป๊ะเลยพูดน้อยทั้งคู่แล้ว first impression เราล่ะตอนที่เจอติวเตอร์ไปนี่ก็ไม่คุยเลยจริงๆถ้าแบบคนรู้จักนะเขาก็นั่งใกล้ๆนี่เดินเล่นเดินไปส่องกระจกดูผมเพิ่งตัดผมก็ต้องดูก็เดินทั่วร้านเลยก็ไปดูเมื่อไหร่ได้คุยกันอ่ะวันถัดมาเจอที่โรงแรมแต่งหน้าโดนพี่ออฟจับมานั่งคุยกันพูดภาษาเหนือแล้วก็ให้พูดแบบคำเมืองอะภาษาเมืองลืมถามเลยเป็นคนต่างจังหวัดเหรอใช่ทั้งคู่เลยใช่คนดูไม่ออกผมนึกว่าแบบน้องน่าจะอยู่กรุงเทพด้วยกันอะไรเงี้ยแสดงว่าเราพูดภาษาเหนือได้ทั้งคู่แล้วพอมาคุยกันจริงๆตอนที่พี่ออฟดูเป็นไงตอนแรกก็เก่งแต่ก็คุยได้ก็คุยก็กินข้าวยังมากี่โมงไหนพูดให้ฟังหน่อยพี่พูดหน่อยเพราะนี่ก็คนเหนือเหมือนกันใช่จริงเหรอเหนือโคราชนะได้โยนไปไม่เสียหายฟื้นเลยสมมติ2ที่พูดเหนือเดี๋ยวพี่พี่จะพูดไทยให้ยิมแปลพี่จะพูดไทยให้ดิวเตอร์แปลถามว่าร้อนไหมร้อนก่อนร้อนมากถอดเสื้อเลยร้อนขนาดถอดเสื้อเลยก่อนมางั้นถามซะหน่อยแล้วกันเราถามอีกทีนึงว่าอยากรู้เรื่องราวว่าแบบมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณ2คนปลดล็อกกันตอนไหนแบบรู้สึกว่าเราไว้นี้เชื่อใจกันแล้วตอนไปที่ทะเลที่ไหนประจวบทีมงานบอกปราณบุรีใช่ไหมปานก่อนมันผ่านปานบุรีไปประจวบแสดงว่าไปจบที่ไหนชลบุรีทำไมเหตุการณ์นั้นคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไว้เนื้อเชื่อใจกันคือว่าก่อนหน้านั้นยังไม่ได้สนิทแทบไม่ค่อยคุยแล้วก็เลยต้องหากิจกรรมแบบไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยไปอยู่ที่ทะเลด้วยกันก็ตั้งแต่นั้นก็ต้องคุยกันเลยเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดวันล็อกเลยก็คือแบบเราสนิทใจกันมากขึ้นจนมาเป็นถึงณตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็ดำเนินมาในซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแต่ผมอยากรู้เลยว่าพอเอ็นซีนที่รู้สึกว่าก็ตอนเล่น NC นะมันก็ต้องมีแบบว่าช็อตที่แบบคุณเอาปามาประกบกันอะไรเงี้ยยากไหมแล้วตอนนั้นสนิทกันยังสนิทแล้วตอนนั้นไม่ได้ยากเพราะว่าไม่มีหนักกว่านั้นเลย
ไม่รู้ว่าเคยซ้อมหรือว่าอะไรเงี้ยมามากกว่านั้นอ๋อถ้าอย่างนั้นเราขอไปตอนซ้อมมันยากไหมตอนนั้นยากตอนแรกยากถ้าเกิดครั้งแรกยากรู้สึกว่ายังเขินแบบตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้สนิทอะไรมากก็ยังเขินอยู่เจอช่วงแรกๆสังเกตนี่เวลาเขาคุยกันนี่คุณไม่มองตาเลยนะคุณยิมคุณไม่มองตาคุณติวเตอร์เลยนะเขินเหรอคุณเขินอะไรเขานี่ทุกวันนี้คุณจูบกันมากี่รอบแล้วคุณยังเขินไม่อีกเหรอยังอยากโดนอีกไงผมถามงั้นหาเรื่องซ้อมแย่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ารายการเราเนี่ยมีการบอกให้คุณแบบจูบเลยมั้ยใช่ไหมมันจะได้เหรอไม่ได้แล้วมันจะดีมากไม่ได้คุณจะค่อยเก็บไปดูในซีรีส์เพราะว่าเขาจะมีซีรีส์ต่ออีกหลายเรื่องแต่ถ้าจูบกันนี่สปอนเซอร์เข้าเลยนะก็ไม่ติดหรอกไม่ติดได้หมดก็ถือว่า2คนมีความแบบแตกต่างกันหลายอย่างเหมือนกันนะแตกต่างจริงใครจะไปเหมือนล่ะมันเอาจริงหาคนเหมือนยากนะแต่เขามีเสน่ห์รูปแบบของเขานะแล้วแฟนคลับเนี่ยผมสังเกตแฟนคลับชอบเยอะมากด้วยความที่เห็นว่ามันมีคาแรคเตอร์ที่เขาพูดว่าอะไรนะวันนี้หล่อฟ้าประธานหล่อฟ้าประธานเรารู้สึกไงคำพูดนี้ก็ดีครับก็ชอบมีคนชมหล่อมีใครไม่ชอบบ้างหรือว่าแล้วเราล่ะหล่อแต่แปลกรู้สึกไงที่แบบแฟนคลับตั้งฉายานี้ให้เราก็ดีนะใจรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไหมใช่ยอมรับไม่ใช่นะเพราะเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นแล้วเราเป็นยังไงบางทีอาจจะคิดว่าแปลกแต่ว่าเราอาจเป็นคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจมากกว่าคนเข้าใจเล็กน้อยก็จริงนะยังไม่เข้าใจเลยตอนนี้แต่เราเขาก็ตอบเป็นตัวเองแหละนะจริงพี่แต่หนูอยากรู้ว่าแต่ละคนหล่อพระประธานฟ้าหล่อฟ้าไปหล่อวันไหนอะพระประธานสิแต่ละคนคิดว่าส่วนไหนในร่างกายเราที่เราแบบว่าเราชอบมากๆภายนอกก็แหละเป็นเสน่ห์ที่สุดเป็นเสน่ห์จริงๆแต่ก่อนชอบจมูกเพราะว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนทักเรื่องจมูกตลอดจริงพี่อยากทักมากเลยว่าพี่คันปากมากเลยแต่กลัวหนูด่าพี่ว่านี่คือกรรมพันธุ์พ่อแม่หรือกรรมพันธุ์หมอพ่อแม่เป็นหมอครับพ่อเป็นหมอไม่ใช่พ่อแม่พ่อทำให้ไม่ได้ทำผมจำนี่ฮะดีพ่อไม่ได้เป็นหมอนะครับแต่คือพ่อแม่ให้มาอย่างนี้นะเราล่ะยิ้มคิดออกยังคิดออกแล้วถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบแต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นชอบเรายังไงแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกกับตัวเองว่าเราชอบส่วนนี้ของเรามากๆก็คือความคิดหรือว่าสมองรู้สึกว่าชอบของตัวเองเขาไม่มีเพราะโล่งเลยดีมากเพราะว่ามีทำไมเราถึงชื่นชอบในสมองของตัวเองเราเป็นคนคิดทบทวนตลอดหมายถึงว่าการกระทำอะไรเงี้ยก่อนที่ไม่จะออกไปเราจะความจริงเราเป็นคนที่ชอบจินตนาการมากๆจินตนาการเราชอบใช้จินตนาการในการทำอะไรต่างๆเราเลยชอบกับต่างดาวหรือว่าสิ่งที่มันลี้ลับถือว่าเป็นถ้าพูดง่ายๆคืออวัยวะส่วนนี้คือส่วนที่ทำงานหนักที่สุดสำหรับเราใช่บางทีผมเคยฝึกมานะหมายถึงว่าไม่แล้วเคยรู้สึกว่าฝึกจนแบบปวดหัวปวดแบบนอนตี 3เนี่ยไม่หลับเลยว่ามานั่งคิดเหมือนไม่ได้นั่งนอนเนี่ยนอนคิดนั่งแล้วนอนแล้วแบบคิดเรื่อยๆจนแบบปวดแต่เรารู้ว่ามันปวดเราก็พยายามให้มันปวดต่อพี่คิดเลขคิดอะไรคิดไปเรื่อยเหรอยกตัวอย่างตอนนั้นจำไม่ได้แต่จำไม่ได้ที่มันเป็นปีแล้วหมายถึงว่าพี่ขนาดคิดมันนั่นแหละลืมแล้วลืมหมายถึงว่าเรื่องนั้นไม่ได้คิดแล้วมันแต่ดีแล้วนะแต่ลืมเช่นเราก็คิดกับเรื่องนั้นเส้นประสาทก็สร้างแบบเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมหมายถึงว่าพอเราเข้มแข็งสุดแล้วปล่อยแล้วเราก็ไปฝึกอย่างอื่นเรื่องต่อไปสิ่งที่เราไม่เก่งหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เก่งไประดับหนึ่งหมายถึงว่าเวลามาต่อยอดมันจะปุ๊บมันจะมากลับมาเองใช่มันไปไกลแล้วแต่ว่าพอมาต่อใช่ไปไกลมากแล้วตอนนี้โอเคใช่ไปเข้ามาอธิบายทีหลังเดี๋ยวเข้ามาเปิดไลฟ์สไตล์ต่อซีซั่นหน้าเป็นพี่สัมภาษณ์เรื่องมันยาวมันเยอะเรื่องมันยาวเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเราต้องมาคุยเพิ่มโอเคช่วงนี้เรามาเข้าช่วง Q&A ดีกว่ามีคำถามจากทางบ้านนะคะอยากถามน้องติวเตอร์กับน้องยิมว่าถ้าในชีวิตจริงติวเตอร์ต้องเจอคนแบบสินเสมอแล้วยิมต้องเจอคนแบบเหนือทั้ง2คนจะมีการรับมือยังไงแล้วถ้าเจอจะมีโอกาสชอบคนแบบนี้จริงๆไหมใช่สเปคหรือเปล่านี่ประมาณ3คนถามมาเพื่อนฟังถามเผื่อแต่คำถามก็ดีนะก็ง่ายเลยเพราะว่าเราจะรู้แบบวิธีรับมือกับเขาเป็นคนยังไงในซีรีส์จริงๆก็ไม่ตัดยิมเลยจริงก็น่ารักก็โอเคครับก็ชอบก็ที่คุณมองสิต่อถ้าเป็นสินเสมอล่ะถ้าเป็นสินเสมอก็
รู้สึกว่าอบอุ่นเหนือในเรื่องจะเป็นคนอบอุ่นก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันคาแรคเตอร์ก็เหมือนเหนือเหมือนเตอร์แหละแบบนิ่งๆหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าความรู้สึกถ้าเกิดเป็นในชีวิตจริงรู้สึกว่าก็เข้ากันได้นะหมายถึงว่าไปกันได้แสดงว่าถ้าชีวิตจริงเจอคนแบบในตัวละครก็ถือว่าเราโอเคทั้งคู่โอเคฮะโอเครู้สึกอบอุ่นมากๆคำถามที่ 2จากคุณใบเตยนะคะอยากถามติวเตอร์กับมุกยิมว่านิ่งเฮีย EP 7ฉากที่เหนือกับสินคุยกันอาการเป็นยังไงคะใช่อาการตกหลุมรักหรือเปล่าตอนดูคือคิมิโนโตะชอบฉากนี้สุดๆสินเสมอแต่สินแตกไม่น่านี่เขาถามเป็นเขาเล่าครับถ้าเป็น EP 7อ่ะใช่ครับเป็นช่วงแรกที่แบบจริงตกหลุมรักก่อนตั้งแต่ EP 6แล้วแบบรู้สึกชอบตั้งแต่เหนือมาแกล้งมาแบบเอาหน้ามาใกล้ๆอะไรเงี้ยแล้วตกหลุมรักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าเหนือชอบเกลืออยู่แล้วไงเราก็เลยแบบเสียใจหน่อยๆแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าดีแล้วตอนนั้นแบบเหนือเข้าหาแล้วถ้าเป็นเหนือนะคือเพิ่งแบบความรู้สึกเปลี่ยน EP 7เพราะว่าแบบเหมือนเราเห็นความตั้งใจของเขาในการทำงานแล้วแบบเราหน้าไปใกล้ไหนมองสิฝากผลงานหน่อยฝากผลงานแล้วบอกอะไรกับแฟนคลับที่ชื่นชมคุณผลงานคุณทั้ง2คนครับทั้งติวเตอร์และยิมเลยครับก็ฝากติดตามนิ่งเฮียก็หาว่าซื้อนะครับก็ฝากดูต่อไปเรื่อยๆครับซึมซับศีลเสมอกับเหนือด้วยนะครับแล้วก็ในครั้งหน้าจะมีอะไรต่อไปก็อยากให้ทุกคนคอยซัพพอร์ตพวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับก็หวังว่าจะมีผลงานเรื่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามต่อไปครับแล้วก็ขอฝากผลงานของเรา2คนในแบบต่อไปเรื่องต่อไปด้วยนะครับว่าจะมีอะไรก็ฝากติดตามด้วยทางช่องดูมันดิทีวีหรือว่า Instagram ของผมจะเป็น krpt__ ครับผมครับของผมก็เป็น my name is _yim ครับก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆครับที่คอยซัพพอร์ตพวกเราทั้งคู่เลยคอยซัพพอร์ตตั้งแต่เริ่มมาเรื่อยๆฮะตอนนี้ก็จบแล้วใช่ก็ขอบคุณมากๆรู้สึกขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตพวกเราตลอดใช่ก็รักพวกเรานะพวกเราก็รักทุกคนเหมือนกันเป็นความรักที่แบบว่าน่ารักนะผมพูดตรงนะแล้ววันนี้ความสัมพันธ์ของเขา2คนอัปเดตมาถึงขั้นไหนแล้วก็เดี๋ยวให้แฟนคลับนะฮะเดาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะให้ช่องเราเนี่ยนะฮะมีแขกรับเชิญมาอีกเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ขอบคุณทั้ง2ท่านมากครับขอบคุณครับโอเคค่ะแล้วก็วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะกับรายการวันนี้อารมณ์ไหน